สวัสดีครับผมน้าอามจากช่องคนหัวร้านชาแนลมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะพากินปลาแซลมอนชิ้นโตๆกันเลยนะครับผมเนี่ยครับสวยมากเลยครับชิ้นใหญ่ๆเนี่ยดูสิผมจะกินเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยกับวาซาบิน้ำจิ้มวาซาบิเนี่ยครับจะโชว์แบบ กินแบบชิ้นใหญ่ๆยักษ์ๆไปเลยมากินกันเลยนะครับอุ้ยมันบิดมันดิ้นครับผมยังไม่ตาย ว้าวอร่อยมากเลยครับสุดยอดอร่อยจุงเบยถ้าใครไปซื้อแล้ว กินไม่ได้หรือไม่ชอบก็เอามาให้ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเอาลงท้องเองครับอร่อยเนื้อมันนุ่มมากนุ่มจริงๆอร่อยมากครับใครลองกินแบบนี้กันดูนะครับมันเต็มปากเต็มคำมากเลย นี่ครับจิ้มวาซาบินี่จะเป็นหัวไชเท้ากับคอแรดครับไม่ใช่แครอทโอ้เอาแครอทมาฝาก โอ้ขึ้นจมูกอยากให้เธอได้กินผักมีวิตามินไม่ต้องกินของแพง ลายสวยมากมันขาด
จับแล้วมันขาดมันขึ้นดั้งอร่อยสุดยอดหามานานวันนี้ไปเจอรีบซื้อมาเลยแถวนี้ไม่ค่อยมีขายแบบชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยหายากครับไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนจิ้มเยอะมันก็ขึ้นดั้งปื๊ดปื๊ดปื๊ดฉีกได้ชิ้นมันใหญ่จริงๆจะกินหมดไหมเนี่ยโอ้ขึ้นดังอร่อยมากใครมีโอกาสลองกินแบบนี้ดูนะครับเต็มปากเต็มคำมากเลย สุดยอดสุดยอดไปเลยอร่อยเฉย นี่ครับวาซาบิแบบเต็มชิ้นไปเลยนี่ครับอร่อยเฉย
อือหือขึ้นจมูกดูดิให้มันขึ้นไปเลยน้ำตาจะไหลไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ครับผมเหลืออีกหน่อยเดียวกินไม่หมด ขอโทษทีครับผมอิ่มถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามSubscribeให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย